อคิดดูก่อน ก็จะสีชมพูพี่ชอบสีชมพู ก็ให้สุดที่รักเขาตัดสินใจ มึงพูดทำไมอ่ะมึงพูดทำไม การตัดสินใจเราไปเป็นแบทแพนนะ ป๊าได้ยินไหมเขาบอกว่าสุดที่รักอ่ะ ใครคือสุดที่รักใครวะ พูดดิพูดสิ กูกระซิบกูกระซิบ ไม่ อ๋อ ได้ยิ ไม่ น ใช่กระซิบเหรอทีเดียวทีเร็ว หาเรื่องใส่ตัวนี่คือมึง ใครคือสุดที่รักกล้วยเหรอ ใครคือสุดที่รักพี่บอส เลิก เหรอ พูดพีคือพีเอง เอาสุดที่รักของบอสคือพีพีเหรอ ใช่ เจเจไง เฮ้ยคิวิโนโตะเฮ้ย 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも